อัปเดตลูกไก่ครับที่รับมาเลี้ยงจากโกเซนฟาร์มจะเป็นจอห์นวิท2แล้วก็ทันใจ2นะครับจอห์นวิท2ทันใจ2ตอนนี้ก็อายุอยู่ที่3 สัปดาห์กับอีก4 วันครับนะครับตัวเริ่มโตแล้วสวยครับสวยตัวนี้สวยครับตัวผู้ครับตัวผู้สวยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับว่าโตแล้วเนี่ยอายุได้จะหล่อไหมครับผมรอติดตามครับผมสวัสดีครับ